สวัสดีครับน้องๆพี่ชื่อเต้ยเป็นบุรุษไปรษณีย์ครับวันนี้พี่ขออาสาให้ความรู้เรื่องการเขียนจดหมายให้กับน้องๆทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับการเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารวิธีหนึ่งจดหมายที่เขียนถึงบุคคลต่างๆย่อมใช้ภาษาที่แตกต่างกันและใช้ภาษาสุภาพเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายสะอาดเรียบร้อยจ่าหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจนถ้าส่งทางไปรษณีย์จำเป็นต้องปิดดวงตราไปรษณียากรให้ครบตามราคาที่กำหนดจดหมายที่น้องๆควรรู้จักได้แก่ 1. จดหมายส่วนตัวนักเรียนเขียนถึงพ่อแม่เพื่อนหรือญาติพี่น้อง 2. จดหมายกิจธุระนักเรียนเขียนถึงครูเพื่อลาป่วยหรือลากิจเรามาดูการเขียนจดหมายส่วนตัวและจดหมายกิจธุระเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นกันนะครับเริ่มจากการเขียนจดหมายลาครูคือการเขียนถึงครูเพื่อบอกว่าตนไม่สามารถมาเรียนได้จำเป็นต้องหยุดเรียนอาจเนื่องมาจากกิจธุระจำเป็นหรือเจ็บไข้ได้ป่วยการเขียนจดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพและเขียนสั้นๆใช้กระดาษเขียนจดหมายสีขาวหรือกระดาษสมุดและต้องมีความเรียบร้อยไม่ฉีกขาดหรือยับยุยี่ลายมือต้องสวยงามไม่มีรอยขูดลบหรือสกปรกและต้องเขียนให้อ่านออกการเขียนจดหมายลาครูมีรูปแบบการเขียนจดหมายดังนี้แบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษเขียนที่อยู่ให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของกระดาษด้านขวามือโดยเขียนบ้านเลขที่อยู่ของนักเรียนตำบลอำเภอหรือเขตและจังหวัดคำว่าเขตใช้เฉพาะกรุงเทพมหานครครับวันเดือนปีให้เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษโดยเขียนวันเดือนปีที่เขียนจดหมายคำขึ้นต้นให้เว้นเส้นขั้นหน้ากระดาษ1 นิ้วครึ่งเนื้อหาให้เขียนกึ่งกลางระหว่างคำขึ้นต้นและวันที่โดยเขียนบอกสาเหตุการลาและบอกระยะเวลาการลาคำลงท้ายให้เขียนตรงกับวันที่เป็นการบอกกล่าวแสดงความเคารพเขียนว่าโดยความเคารพอย่างสูงหรือด้วยความเคารพอย่างสูงลงชื่อให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้ายเขียนด้วยลายมือตัวบรรจงชัดเจนคำรับรองของผู้ปกครองให้เขียนตรงกับคำขึ้นต้นเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองลงชื่อกำกับเป็นการรับรองว่านักเรียนมีธุระจริงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจริงเป็นยังไงบ้างครับน้องๆเราได้เรียนรู้หลักการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้วต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายลาครูแบบของจริงกันนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับตัวอย่างจดหมายลาครูเริ่มจากที่อยู่19หมู่2ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิรหัสไปรษณีย์36000วันที่7 มกราคม 2555 คำขึ้นต้นเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่เคารพเนื้อความเนื่องด้วยกระผมป่วยมีอาการปวดท้องและท้องเสียไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติกระผมจึงขอหยุดพักการเรียนเป็นเวลา2 วันตั้งแต่วันที่7 ถึง 8 มกราคม 2555 เมื่อกระผมหายดีแล้วจะมาเรียนตามปกติจึงเรียนมาเพื่อทราบคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงลงชื่อผู้เขียนเด็กชายสมรักใจดีคำรับรองของผู้ปกครองขอรับรองว่าเป็นความจริงผู้ปกครองลงชื่อกำกับสมศักดิ์ใจดีน้องๆครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายลาครูพร้อมๆกันนะครับ
การจ่าหน้าซองจดหมายลาครูไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่ใช้คำภาษาเขียนอย่างเหมาะสม เช่น เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ น้องๆครับ เมื่อน้องๆได้เรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยครับ การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่คือการเขียนจดหมายเป็นการเขียนเพื่อการสื่อสาร อาจเขียนถึงผู้ใหญ่ เพื่อน ครู เพื่อแจ้งเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทราบ การเขียนจดหมายถึงบุคคลต่างๆย่อมใช้ภาษาแตกต่างกันออกไป การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ต้องใช้ภาษาสุภาพและแสดงความเคารพ ญาติผู้ใหญ่ได้แก่ บิดา มารดา ปู่ย่า ตายาย ลุงป้าน้าอา เป็นต้น ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำขึ้นต้นและคำลงท้ายในการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ พ่อแม่คำขึ้นต้น ถ้าเป็นพ่อกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพ ถ้าเป็นแม่กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพคำลงท้ายสำหรับพ่อและแม่ควรใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง ปู่ย่าตายายคำขึ้นต้นถ้าเป็นปู่กราบเท้าคุณปู่ที่เคารพ ถ้าเป็นย่ากราบเท้าคุณย่าที่เคารพ ถ้าเป็นตากราบเท้าคุณตาที่เคารพ ถ้าเป็นยายกราบเท้าคุณยายที่เคารพคำลงท้ายสำหรับปู่ย่าตาและยายควรใช้คำว่าด้วยความเคารพอย่างสูง น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ ที่อยู่ วันที่คำขึ้นต้น ใจความคำลงท้าย เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เราได้เรียนรู้หลักการการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่แบบของจริงกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ที่อยู่ 57/7 ถนนช้างม้อยอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 วันที่ 20 มกราคม 2555 คำขึ้นต้น กราบเท้าคุณป้าที่เคารพ ใจความ เมื่อเดือนที่แล้วผมไปเยี่ยมคุณตาที่บ้าน คุณตาบ่นคิดถึงคุณป้า ผมจึงเขียนจดหมายมาเรียนให้คุณป้าทราบ เพื่อคุณป้าจะได้หาเวลาว่างไปเยี่ยมคุณตาบ้าง ขณะนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผมยังจำคำสอนของคุณป้าได้เสมอว่า ความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผมจึงพยายามเรียนหนังสือ เพื่อให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเต็ม ผมดีใจมาก คุณครูชมผมว่าตั้งใจเรียนและขยันทำการบ้านเสมอ ผมยังจำคำของคุณป้าได้ดีว่า การทำการบ้านเป็นการทบทวนบทเรียนที่ดี ผมจึงปฏิบัติตามทำให้ผมเรียนคณิตศาสตร์ดีขึ้น ผมขอรายงานผลการเรียนให้คุณป้าทราบเพียงเท่านี้ ผมขอจบจดหมายไว้เพียงแค่นี้ หวังว่าคุณป้าคงสบายดี ส่วนคุณแม่คุณพ่อและผมสบายดีคำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูง เด็กชายวิชาการอยากขยันเรียน น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายถึงญาติผู้ใหญ่พร้อมๆกันนะครับ การจ่าหน้าซองจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ เราจะต้องเขียนชื่อและที่อยู่ผู้ฝาก และก็เขียนชื่อและที่อยู่ผู้รับ สุดท้ายคือติดตราไปรษณียากรครับ